3ไอเดียทำเมนูจากนมข้าวโอ๊ตค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราทำนมข้าวโอ๊ตไปวันนี้เราก็จะมาแจกไอเดียทำเมนูจากนมข้าวโอ๊ตค่ะเมนูแรกนะคะก็จะเป็นเมนูกาแฟลาเต้นมข้าวโอ๊ตค่ะเราก็จะเริ่มจากทำกาแฟก่อนเลยนะคะวันนี้เราจะสกัดช็อตเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะจะใช้เป็นเมล็ดกาแฟไทยคั่วกลางค่ะก่อนที่จะชงกาแฟก็ต้องมีการบดกาแฟแล้วก็ตวงปริมาณผงกาแฟก่อนนะคะจากนั้นนะคะก็เกลี่ยกาแฟค่ะโดยที่เราจะใช้ NCD ช่วยเกลี่ยนะคะจากนั้นก็แถมกาแฟค่ะแล้วก็ไปสกัดกาแฟเลยเราจะสกัดเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะหรือว่าใครที่ไม่มีเครื่องชงกาแฟนะคะก็สามารถใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปชงกับน้ำร้อนนะคะใส่กาแฟ2ช้อนชาแล้วก็น้ำร้อน50 ml คนๆให้เข้ากันให้ละลายนะคะแล้วก็มาออนท็อปด้วยนมข้าวโอ๊ตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเราได้ช็อตเอสเปรสโซ่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยก็เติมนมนะคะนมเนี่ยสามารถเติมปริมาณตามชอบได้เลยนะแต่ว่าอัตราส่วนที่เราแนะนำก็คือ120 ml ถึง150 ml ค่ะแล้วก็ราดกาแฟเลยนะคะสำลีจะเพิ่มความหวานด้วยวานิลาไซรัปค่ะวันนี้หรือถ้าใครไม่ชอบหวานก็คือเท่านี้ก็ดื่มได้เลยนะคะไม่ต้องใส่หวานเพิ่มก็ได้ก็จะใส่วานิลาไซรัปค่ะถ้าตวงก็ประมาณ15 ml นะคะหวานกำลังดีค่ะหรือตามชอบได้เลยและนี่ก็คือสูตรที่เราจะแปะไว้ให้นะคะเมนูที่2นะคะจะเป็นเมนูโกโก้เย็นจากนมข้าวโอ๊ตค่ะไหนมีใครชอบโกโก้บ้างคะสำลีชอบหนึ่งในนั้นก็เป็นสำลีเองค่ะก็เราจะตวงผงโกโก้ 100% นะคะ15 กรัมค่ะบอกได้เลยว่ามันเข้มข้นมากเพราะว่าตัวนมข้าวโอ๊ตเขาจะมีความเข้มข้นใช่ไหมคะพอกินกับโกโก้ก็คือเข้มข้นสะใจมากผงโกโก้15 กรัมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็จะเติมความหวานด้วยบราวน์ชูการ์ไซรัปค่ะ15 ml นะคะแล้วก็น้ำร้อนนะคะสำหรับคนโกโก้ให้ละลายค่ะ40 ml ค่ะใส่ลงไปจากนั้นเราก็จะใช้ช้อนนะคะคนให้โกโก้ละลายค่ะคนโกโก้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไม่ชอบหวานนะคะก็ใส่แค่โกโก้แล้วก็ใส่แค่น้ำเปล่าแล้วก็เติมนมอันนี้ก็ได้เลยนะแต่ว่ามันก็จะมีความแบบขมๆนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากกินน้ำตาลนะคะหรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลทางเลือกพวกน้ำตาลจากหญ้าหวานก็ได้นะจากนั้นนะคะก็เติมนมค่ะ150 ml นะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันค่ะใช้ช้อนบี้ๆหน่อยนะคะเพราะว่าตัวโกโก้เนี่ยเขาจะยังไม่ละลายดีสำลีคนยังไม่ละลายดีค่ะก็ใช้ช้อนบี้ๆคนให้ละลายนะคะจากนั้นก็นำแก้วเติมน้ำแข็งเลยค่ะแก้วในคลิปจะเป็นแก้วขนาด16 ออนนะคะแล้วก็ราดลงไปเลยดูสิมันเข้มข้นมากเลยนะก็จะได้แล้วค่ะเมนูโกโก้เย็นนี่ก็คือสูตรนะคะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูนมน้ำผึ้งนมข้าวโอ๊ตน้ำผึ้ง วิธีทำก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะก็ใส่น้ำร้อนนะคะ50 ml ค่ะเติมน้ำผึ้ง40 ml นะคะหรือถ้าใครอยากจะได้หวานมากกว่านี้ก็สามารถใส่เป็น60ก็ได้นะคะแต่ว่า40นี่ก็คือหวานแล้วนะไม่ต้องเพิ่มแล้วจากนั้นก็คนให้น้ำผึ้งนะคะละลายค่ะน้ำผึ้งจะเป็นน้ำผึ้งกลิ่นดอกลำไยนะคะคือน้ำผึ้งเขาจะมีจากดอกไม้หลายประเภทใช่ไหมแต่ว่าที่เราเลือกใช้ก็คือเป็นน้ำผึ้งจากดอกลำไยค่ะแล้วก็เติมเลยนะคะนมข้าวโอ๊ตของเรา150 ml ค่ะเมนูนี้อร่อยมันจะแบบนัวคือตัวน้ำผึ้งเขาก็จะหอมดอกลำไยใช่ไหมแล้วนมข้าวโอ๊ตก็คือกินเข้าไปแล้วเข้ากันมากแต่จะบอดี้หนักหน่อย นำแก้วเติมน้ำแข็งนะคะแล้วก็ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมสีสวยไหมเขาจะออกเป็นสีเหลืองนวลหน่อย และนี่ก็คือสูตรของนมข้าวโอ๊ตนะคะถ้าชอบวิดีโอของสำลีฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อย